ไปเร็วนี่มาอีกแล้วครับบางสะเก้ายังหวานอยู่หมอใหญ่นี่อ้วนตุ๊บสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอครับเหยื่อกุ้งครับวันนี้อยู่ถนนเส้นแหลมสิงห์ครับอยู่ติดถนนเลยมุ่งหน้าไปหาดแหลมสิงห์เดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะตรงนั้นเลยนะเห็นแล้วเห็นลากแล้วใสสวยใส่หน้ากากอนามัยหน่อยครับตอนนี้อยู่ริมถนนที่จะไปหาดแหลมสิงห์นะครับกินเลยนี่สายอ้วนดีนะครับครับตอนนี้กลับมาที่ตำบลบางสะเก้าแล้วครับไปแหลมสิงห์เมื่อกี้น้ำมันเยอะครับน้ำทะเลมันดันเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อมาโยกนะไปแล้วต่อทำไงไปแล้วเนี่ยโอ้ไม่โดนกินไงอะไปเร็วนี่มาอีกแล้วครับบางสะเก้ายังหวานอยู่หมอใหญ่นี่อ้วนตุ๊บหมอมาเลยลูกมันใช่ไหมลูกมันเล่นกันเนี่ยบานเลยนะลูกอะทั้งนั้นเลยอุ้ยเบลอมีลูกมันขึ้นก็ต้องมีแม่มันสินี่ใหญ่ครับมีลูกนะลูกมันเพียบเลยมีลูกก็ต้องมีแม่สิวันนั้นเราก็ได้ตัวใหญ่ตรงนี้แหละมีฟองปิดอยู่นะข้างทุ่นนะใช่ไหมฟองขึ้นอยู่ข้างล่างเลยนั่นไงอุ้ยใช้ได้อยู่ครับไม่เล็กหมูใช่วะถอดแล้วไอ้หมอไปดิมีเม็ดขึ้นอยู่นะ
นี่ไปแล้วปล่อยให้มันไปครับไซส์กลางๆไม่ใหญ่ครับไซส์สวยนะกืนแล้วไซส์สวยอูนี่ใช้ได้ครับไปแล้วมันไม่ออกมาน่ะหมอน่ะนี่เหลืองเลยไซส์สวยโอ้ยเหลืองออสไปไหนแล้วใช่แล้วนะกินแล้วนี่กินแล้วไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ไซส์สวยเหลืองเลยตรงนี้ต้องเลี้ยวขึ้นหน่อยนะล่วงน้ำไซส์สวยครับโอ้โหขาดไม่ขาดโอ้ยคิดว่าปลามันจะกินไปเลยไหนลองวัดก่อนนะไม่ใช่บางทีไม่อย่างนี้บางทีมันเหมือนดิ้งงั้นนิ่งไว้งั้นอย่างเงี้ยนี่โอ้โหจนได้เมื่อกี้หลุดครับไซส์สวยกะจะยกเหมือนกันนะโอ้โหอืมตัวเล็กอันนี้เล็กจิ๋วปล่อยครับฮะนี่อ่ะกินแล้วเหยื่อหายไปแล้วเหยื่อหายไปแล้วโดนแต่ไอ้หมอเบ็ดคันเนี้ยไซส์สวยเดี๋ยวสิโอ้โหสาวัดแรงด้วยนะดูข้างในกินแล้วนี่โอ้ยโอ้โหติดไม้ตัวใหญ่ด้วยท
ครับวันนี้มาตกปลาหมอก็หมานอยู่ครับพอได้กินครับนี่ไซส์ใหญ่ๆมีหลุดบ้างครับนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยในอนุตายเพิ่งตายตัวเหลืองเลยไหมหมายก็เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ของข้างทางเลาะไปเรื่อยๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่หาครับขอบคุณครับ